สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เขามารับชมคลิป2 มิวหน่อยอีสานบ้านหน้าจ้ะก่อนอื่นกะสวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านที่เขามารับชมคลิป2 มิวหน่อยอีสานบ้านหน้าด้วยจ้ะมิวหน่อยก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและก็ตลอดไปด้วยจ้ะวันนี้มาพบกันในวันที่3 มกราคม 2566แล้วจ้ะไปลุ้นกับมิวหน่อยว่าวันนี้มิวหน่อยสิมานบอมิวหน่อยพาพี่น้องมาหาบักหอยเด้อจ้ะลงมาในช่วงบ่ายๆจ้ะไปลุ้นกับมิวหน่อยว่ามิวหน่อยสิมานบ่น้อมื้อนี้พาพี่น้องมาหางมบักหอยจ้ะในช่วงบ่ายๆได้3-4 หน่วยนี่จุกเอาอุ้ยพี่แดง3 หน่วยเลยจ้ะเดี๋ยวพี่หน่อยจุกได้หนีก่อนหอยจูบเนาะไม่เห็นหอยจูบบางที่ละคนตัวน้อยใหญ่ๆอยู่จ้ะหาน่ากินแรงครับพี่น้องนี่ตาเต็มคลิปแรกของปี66ครับตั้งใจที่มิ้วหน่อยยุดไปหลายมื้อจ้ะในช่วงปีใหม่เนาะได้มิ้วหน่อยสิขามได้ทำก็มีอยู่ได้เนี่ยมาเลี้ยงตะกองกับบ่มีเด้อตะกองกับปีใหม่กับก็สบายเลยเนาะหาเอาแห้งเลยพี่น้องมันน่าดีแน่นี่ก็สิมาหาครัวแหละกับเบิ่งเลยกับพี่น้องมันคว้าหลายเนาะแม่นจังหวะมันมาคว้าก่อนมีตะหอยอุ้ยอยู่นี่เขาร้ายเลยตอนมาใส่โอ้มีแต่หน่วยอ้วนๆจ้ะหอยจุ่มหอยขมเนาะหาทางนี้ดีไปย่างจับพี่น้องสิหาหมกหอยพี่น้องอุ้ยหาแรงคือสิต้มให้นะครับพี่น้องต้มหอยต้มหมกฮุงเนาะแม่นแล้วก็เอาไว้ถ้าออมนะครับพี่น้องหอยจูบนี่เฮ็ดได้หลายเมนูเนาะแม่นนะออมก็ได้ต้มพี่ต้องฟังอ้วนขันเรามองได้คนอยู่เป็นจุ่มนี่ดิน้องปวดปูนตัวน้อยใหญ่ๆบางทีนะน้ำสิบกเพิ่งกระลืมเขาไงเนาะเอาหน่อยดิขันห้าเอาเลยน้ำผิดตรงพี่น้องอันนี้เป็นซาบัวเด้อพี่น้องน้องบัวถึงอยู่หน่อยมาหากับแม่ตอนนั้นล่ะถึงอยู่หน่อยทายเอาแขนเสือขึ้นบ่ได้ดอกหอนเฮ้แต่ตอนบ่ายครับเฮ็ดกับบ่ออกจ้ะพี่น้องภาษาเข้าไปเบิ่งอยู่เนาะแม่อาถาซ้ำเฮ็ดออกจ้ะพี่น้องหาขันเบิ่งต้องฟังเพิ่นไปยังข้างหน้าโอ้นี่ดิโอ้โหบักหอยตัวนี้แต่หยังนี่ครัวเอากับอันอื่นเพิ่นก็มาครัวหลายคุณเห็นบ่หน่วยใหญ่ก็มีหน่อยก็มีซุ่มกันไปโอ้ตัวนี้เน่าอุ้ยพี่ว่าหน่วยใหญ่เลยเงินพอนะไว้จุอุ้ยไว้เสลีดีอุ้ยไว้เสลีดีแต่พี่น้องมาเอาขึ้นให้บ้างอุ้ยขึ้นหน่วยใหญ่แต่อุ้ยขี้ตุ่มกันเหนียวแล้วหลายไว้เสลีใหญ่ตัวน่ะ
เอาไปก่อยหลายหน่วยได้หอยตัวเดียวนี่ดิโอ้บักหอยก็อยู่น้ำหมอนกันสินี่ดิบักหอยเซอร์รี่ได้นี่อุ้ยปะโตมีแต่หมดแดงไปใช่ไหมอันนี้หน่วยหนึ่งเพื่อนอยู่ตีนเพื่อนโอ้ ครับจัดครับ บักหอยอยู่ตีนตากล่องจ้ะพี่เนาะอุ้ยเขาไงเนาะนี่ที่อื่นว่าบักหอยเขาไงค่ะงานแต่เพิ่นบาดมือตีนี่จกลงไปสิอุ้ยหน่อยบักใหญ่เลยพี่น้องคนน่ะบักหอยจ้ะดีดีบักหอยจูบร้านนี้ต้มดีสิเลยจ้ะนี่เงยแห้งจ้ะนี่มาด่างหูมะนี่ดิ ถ่ายใบบัวก็มีเนาะ แมนไปใบบัวมือนี่เหลือสีเก็บนี่หอยเซอรี่เขาไงขันเอาเลยเด้อพี่น้อง เก็บซ้ำพอกินไปน้องเลยเก็บไปไล่ก็ทิม สัมผัสไอ้ตรงนี้แล้วเนาะ แม่ ไปหมองไม้หมองนี้ควายลุยเลยควายงัวลุย นี่หน่อยเล่นต้มพี่น้อง ร้ายหน่วยอยู่เลยจุ่มนี่ร้ายหน่วยอยู่คนนี้ตอนนี้เน่าปุ้ยพี่เดบ้างนี่จุ่มนี่4 หน่วยนี่เดี๋ยวอีกหน่วยนึงอุ้ยแต่ไงนี่ดิจุ่มในร้ายหน่วยอยู่ได้สิตามนะหอยสลีใหญ่อีกแล้วคุณด้วยอ้วนขนาดแต่หน่วยเต็มไปแต่มองมีก็อยู่เป็นจุ่มเนาะถือมองบ่มีก็บ่มีหอยจุบ มาจูบก็เต็มกันเนาะ แม่ แค่มึงนะ หอยจุบก็อ้วนจังว่ามีแต่คนมาหานะแถวนี้มีอ้วนไปนี่กำลังพอ4 หน่วยดิโอ้ตัวนี้หอยสลีเอาเหนียวไปสักหน่อย แดดก็ส่องตา แดดแน่จ้ะพี่น้องยามบ่ายเนาะ สบายซ้อมเลยกลับมาเดี๋ยวเราเบิ่งเห็ดบ่มีกลับมากินข้าวก่อนเนาะพี่น้อย แมนนี่ก็ห้อยสลี มา กินก็เพียงแล้วเนาะบ่ได้ลงคลิปไล่เหมือจังว่าโอ้เป็นหอดพี่น้องเป็นหอด FC ทุกท่านเด้อจ้ะก็เลยแบบมาหาบักห้อยแล้วมื้อหน้าก็จังว่ากันไหมเนาะไปเฮ็ดหยัง ยุบปีใหม่ไป3 มื้อเนาะ แม่นน่ะนี่อ้วนอยู่ขวด
มาในคลิปตรงนี่อุ้ยเดี๋ยวสิอุ้ยอยู่นี่หลายหน่วยเนาะเดี๋ยวสิหลังให้ดูอุ้ยโตหอย จมใหญ่นะท่านนี่เนาะ แม่นี่คือหน่วยใหญ่แท้เอ้าสลีใหญ่อีกแล้วจ้ะพี่น้องแต่ห้อยครัวนี่มันสิเก็บไว้ได้โดนเนาะแต่จังสิเฮาต้องเก็บไว้ได้2-3 มื้อกันให้เฮ็ดกินกัน เกินหันเน่าครับ เรากับจอยแหละเดี๋ยวอันนี้พี่ดิอุ้ยนี่ก็เสือหลีอีกแล้วอุ้ยเห็นหน่อยดิพี่น้องเอ้ยคุณนะหลังให้เบิ่งจักมือพาพี่น้องมาไต่แมงซ่อนอยู่ หาคนเบิ่งลูกไส้ให้ก่อนเนาะ นี่ที่เศร้าไปกับแมนแมวคอยก็ได้อยู่ก็บ่อยู่ว่ะนี่มีหน่วยยางเหยียบปุ๊ อยู่ในจีโตมพี่ดอกโอ้ยหอยเสลีใหญ่เนาะเบิ่งไว้เต็มมือเลยไปช้าอีกข้างหลัง พี่น้องกำลังหาไว้ครับพี่น้องอันนี้เป็นซาบัวครับแต่ว่าเป็นแห้งหมดแล้วเนาะน้ำก็เริ่มแห้งนะครับพี่น้องเลยเราอยู่กลางทุ่งนาเลยเห็นไหมเห็นยังเนาะ เล่นตมแต่ว่านี่จะเห็นหนึ่งเลย ไม่ใหญ่ครับ โอ้ยมันสิหลายเห็นว่าอู้รูบ่ได้ทุบบ่ได้หอยเสลีอันตราย คม บ่คือหอยจุกเด้ปุ่น นั่งเหยียบซื่อๆเลยว่าแม่นนั่งเหยียบขวดแก้วพี่น้องเนาะ อุ้ย แต่แพ้ใหญ่นี่เงียบคือกันเลยครับ หรือว่าแต่แก้วเด้อก็ได้เหยียบก็ได้อันนี้หาต้นบัวร้ายนะ เป็นซาบัว ไปเบิ่งข้างในนี่ดิเห็นบ่บอกหอยตายพี่น้องเบิ่งที่เขาง่ายแต่ฟ้านี่โอ้ยสุดแขนแล้วเลยล่ะคือเซอร์ลีอ๋อมีเซอร์ลีอีลีต้องหน่วยกันตัวเซอร์ลีนี่โอกาสจับแหงเลยปะเนี่ยโอ้นี่เซอร์ลีอีกเลยแม่นบ่แม่นอีลีหน่วยที่3นะเซอร์ลีอยู่นี่โอกาสจับไปแหงย่านนี่โอ้ว่าแต่สิบแมนก็ทำไงหลังก่อนฝนปีนี้ฝนมาเร็วไข่ยู่เนาะเฮ็ดสิได้ออกให้พี่น้อง เมื่อวานคึมๆอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ตก บ่ตก แต่ว่าว่านหน้าตะกล่อมบอกว่าจะทำกี่บูนตกกระทั่งนี่คึมๆที่ซื้อแต่ว่าบ่ตกครับ ทางเฮาบ่ตกมาเนาะ อืม
อุ้ยนี่ไปเสื้อหลีไล่เลย ถ้าเลยต้องต้มแล้วถ้ามาต้มก็เอาไปย่างแล้วไม่หน่อยเนาะ เอ้ยจีไปจีแล้วเนาะ ที่ เป็นแจว เฮ็ดกินก็มีหน่อยนะ อุ้ยอีกแล้วเสื้อหลีอีกแล้วจ้าปุ่นนะอุ้ยปุ่นถือว่าอ้วนซ้ำใดเนาะเอาไปได้ละอีกหน่วยหนึ่งก็จะเห็นอยู่โอ้ยนี่หนักปุ่นนะโอ้ยนี่แต่ใส่เดียวกันไปเลยไว้เสื้อดีอยู่นี่ต้องเดือกับเขาง่ายอยู่สูงๆเนาะเดือกับยังมีนี่ตมอยู่แต่พี่เนาะ วัวเนาะ มาหน่อยครับพี่น้อง ย่างเขากินหนามมาจากเอาใส่ละนี่3 หน่วยอยู่นี่4 หน่วยหนาคนนี้สิตรงห้อยจูบเรื่องนั้นเลยตัวนี้ ที่แรกว่าแต่ไงห้อยเสลี แดดบ่าย3ก็โอ้โหแห้งขนาดนี้ เดี๋ยวก็อดเอาเพื่อทายให้พี่น้องเขาเบิ่งเฮ็ดคลิปกว่าสิได้แต่ละคลิปกับโมเมนต์ง่ายๆเด้อเนาะ ตากแดดตากฝนเพื่อพี่น้องครับเพื่อให้พี่น้องไม่คิดเบิ่งเนาะ กันว่าไปหาเฮ็ดกะโอ้ยกันว่ายามฝนกะบืนไปเนาะตาสิหอดพี่น้องเอ้ย ตะกล้องใส่เสียงหลายพี่น้องเอ้ยปีใหม่ เป็นจังซี่เลยเสียง อากาศก็เปลี่ยนนั่นเลย วันเสาร์นี่หนาวครับเพราะสองสบายกับ แดดเนาะ แดดบ่ค่อยหนาวปานใดแต่ว่าเมื่อวานนี่หนาวเกือบมืดมือครับพี่น้องเมื่อวาน อากาศแต่ละมื้อก็บ่คือกันมื้อหนาวมื้อร้อนเนาะทุกรายก็สิพาพี่น้องกลับบ้านนะจ๊ะ บ่าย3นะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาก็กลับไปหารถเขาเนาะทางนี้บ่ค่อยมีเนาะทางนี้อยากหกมีแต่บัว ครับพี่น้องจะไปพาพี่น้องกลับบ้านแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็บ่าย3นะครับเข้ามาหากับชั่วโมงกว่าแล้วพี่น้องเห็นออกมาแต่บ้านบ่ายโมงครับบ่ายโมงประมาณบ่ายโมง8 นาทีนะครับไปสรุปผลงานของวันนี้เนาะกับมิวหน่อยนะจังหน่อยครับ นี่ก็เป็นผลงานที่มิวหน่อยมาหาหอยมือนี่จ้ะพี่น้องมาหางมเบิงหอยจูบก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆอยู่จ้ะหอยเชอรี่ก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆมันอยู่จ้ะมือนี้มิวหน่อยมาหาประมาณชั่วโมงหนึงนี่แหละจ้ะแล้วแรงไปจ้ะมือนี้ทันได้ที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนำได้ด้วยจ้ะสำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไว้เพียงซ้ำนี่พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ